ข่าวดีส่งท้ายปีหญิงณฐาถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานวงการบันเทิงมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาจริงๆโดยเฉพาะการถูกขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบล่าสุดเป็นคิวของลูกสาวคนเก่งของตลกหญิงชื่อดังและนักแสดงมากความสามารถน้อยโพงามอย่างหญิงณฐาหลังถูกแฟนหนุ่มตุลยเทพคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการทำเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมแม่น้ำเจ้าพยาโดยหนุ่มตุลได้โพสต์ภาพขณะที่ขอแต่งงานด้านสาวหญิงได้โพสต์ภาพโมเมนต์ประทับใจในขณะฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์หลังจากนั้นแน่นอนว่ามีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีแต่ความหวานและไออุ่นของความรักแต่เลิกงามยามดีจะเป็นเมื่อไหร่ต้องรอฟังจากทั้งคู่อีกรอบ